จูนนะคะวันนี้เอพิโซดแรกจูนก็เลยพามาบ้านของจูนเองค่ะบ้านของที่บ้านจูนเองเป็น Vacation House ที่หัวหินนะคะของเฮียบาสที่ทุกคนรู้จักกันในนามพี่บาสณัฐวุฒิกุลพิริยะผู้กำกับเจ้าของผลงานอย่างฉลาดเกมโกงนะคะซึ่งเฮียบาสบอกจูนว่าบ้านหลังเนี้ยคือตั้งใจแต่งมากแล้วก็แต่งในคอนเซปต์แบบ Palm Springs นะคะเหมือนยกมาจากแคลิฟอร์เนียงั้นเลยเดี๋ยววันนี้จูนพาไปดูข้างในกันค่ะการเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ก็ไม่ยากเลยอยู่ในหัวหินโซนเขาตะเกียบที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะถนนเป็นถนนบายพาสมีหลายเลนมีวิวภูเขาเข้ามาในโครงการก็สงบมากแล้วก็เห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกันค่ะบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นบนที่ดินขนาด130ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ400ตารางเมตรค่ะมี4ห้องนอนที่1ห้องนอนถูกคอนเวิร์ตให้กลายเป็นออฟฟิศทำงานนะคะแล้วก็3ห้องน้ำที่จอดรถ1คันยังไม่รวมที่จอดหน้าบ้านแล้วก็นี่เลยมีสระว่ายน้ำ outdoor ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จูนพาไปทัวร์บ้านนี้กันตั้งแต่ทางเข้าบ้านเลยตามมาดูกันค่ะเริ่มกันที่ทางเข้าหน้าบ้านเลยนะคะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วโครงการนี้เขาก็จะมีฟอร์แมตบ้านแต่ละหลังไว้แหละแต่ว่าตอนที่เฮียบาสมาดูเฮียบาสก็เลยขอเขาว่าขอโครงเปล่าๆเลยได้ไหมพี่แบบว่าไม่ต้องมีฝ้าไม่ต้องมีแบบอะไรเลยขอบ้านเปล่าๆเขาจะได้ใส่ดีไซน์เขาแบบได้เต็มที่นะคะซึ่งทางโครงการเขาก็ขอกฎมาแค่ข้อเดียวก็คือหน้าบ้านจะต้องเหมือนกันทุกหลังค่ะทำให้เราเห็นโครงแบบนี้จริงๆในโครงการก็จะหน้าตาคล้ายแบบนี้หมดเลยนะคะซึ่งเฮียบาสเขาก็เลยดูโครงมันก็มีความมินิมอลเนาะขาวๆแบบบ็อกซี่หน่อยดูแบบซัมเมอร์หน่อยเฮียบาสก็เลยคิดว่ามันดูโยงไปที่บ้านสไตล์แบบ Palm Spring ได้ซึ่งก็มีความลิงก์กับหัวหินอยู่เนาะแบบบีชทาวน์หน้าร้อนอะไรแบบนี้นะคะทำให้ Palm Spring เลยกลายเป็นคอนเซปต์หลักของบ้านหลังนี้ค่ะอย่างบริเวณหน้าบ้านนะคะจะเห็นว่ามีสวนหินที่จูนว่าก็ดูเป็น Palm Spring มากเลยนะแล้วก็มีดีเทลแบบสวนแบบต้นแคคตัสตรงนี้ที่เฮียบาสไม่ได้จ้างใครเลยนะคะเลือกเองทั้งหมดซอร์ซิ่งทั้งแบบหินเองทั้งรูปทรงเชฟต้นกระบองเพชรตรงนี้เองหมดเลยนะคะแล้วก็โซนที่จูนชอบมากคือนี่เลยค่ะบ้านเลขที่มันอาจจะดูเป็นดีเทลเล็กๆนะแต่ว่าไม่รู้ดิมันเหมือนการเลือกฟอนต์อะไรบางอย่างที่พอมันแปะไปแล้วมันอยู่หน้าบ้านด้วยจูนว่ามันให้คอนเซปต์แบบดูตรงกับธีมที่อาบาเขาตั้งใจจริงๆดูเป็น Palm Spring จริงเหมือนบ้านแบบในแคลิฟอร์เนียที่เราเห็นตาม Pinterest อะไรอย่างนี้เลยค่ะโซนแรกของบ้านนะคะพอเข้ามาก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า entryway เนาะหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า foyer หรือว่า foyer อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นโซน transition ก่อนที่จะไปเห็นโซน living เราก็จะเห็นว่ามีเนี่ยวางที่ใส่รองเท้าได้วาง credenza มีผนังตรงนี้นะคะที่จูนอยากให้ดูมากเลยคือเขาไม่ได้ใช้ผนังทึบอะคือแทนที่เราจะกั้นตรงนี้เป็นทึบไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยก็คือใช้ไม้เป็นแบบเป็นแผงไม้ที่หมุนได้ประมาณนึงก็คือมองไปปุ๊บแล้วก็แอบเห็นว่าอ๋อข้างในมีโซนลิฟวิ่งนะมีโซฟามีเห็นสระว่ายน้ำไปแต่ว่าไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ามันแคบหรือว่าปิดทึบขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังทำหน้าที่ในการแบ่งโซนได้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโซนลิฟวิ่งกันต่อเลยดีกว่าค่ะมาถึงโซน living กันแล้วนะคะเป็นโซนที่จูนชอบมากเพราะว่าถ่ายรูปสวยแสงธรรมชาติเข้าได้ 100% เพราะว่าตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นกระจกคัสตอมเมดนะคะขนาดสูงแบบ3 เมตร 20คือถือว่าใหญ่มากๆแล้วก็เป็นกรอบสีขาวแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะจริงๆกระจกอันเนี้ยเปิดได้ 100% ด้วยนะคือเราสามารถเปิดมาปุ๊บภายนอกภายในมันจะลิงก์กันเป็นแบบชิ้นเดียวกันคือถ้าวันไหนอากาศดีๆลมดีๆอยากจะได้บรรยากาศข้างนอกเข้ามาด้วยในขณะที่นั่งชิลๆในโซฟาในบ้านแล้วก็เปิดเลยเปิดได้ 100% เลยนะคะมาถึงจุดเด่นของห้องนี้กันบ้างก็คือนี่เลยผนังหินตรงนี้ค่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธีมแบบ Palm Spring หรือเปล่าเลยเลือกใช้ผนังหินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมันเป็นความชอบส่วนตัวของพ่อจูนเองเพราะว่าป๊าจะพูดตั้งแต่เด็กว่าอยากได้บ้านที่มีผนังหินแล้วพอเฮียบาได้ทำบ้านหลังนี้แกก็เลยเกิดไอเดียว่าในห้องมันต้องมีฟีเจอร์วอลเนาะเป็นผนังฝั่งหนึ่งของห้องที่โดดเด่นมาจากผนังฝั่งอื่นเพื่อสร้างความยูนิคความน่าสนใจให้กับห้องเนี่ยนะคะพี่บาสก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าไหนๆป๊าน่าจะชอบอยู่แล้วก็เลยทำผนังหินขึ้นมาเลยซึ่งจูนเพิ่งรู้เหมือนกันว่าดีเทลผนังหินแบบนี้จริงๆมันทำยากมากเลยนะคะมันเหมือนเป็นงานฝีมือแบบนึงเลยอะเพราะว่าขั้นตอนคือเราต้องเลือกแบบ reference ที่เราชอบเลือกสไตล์หินเนี่ยแบบสีประมาณนี้นะดีเทลประมาณนี้นะส่งไปแล้วก็ช่างเขาต้องไปเลือกหินมาที่ตรงกับความต้องการเราแล้วก็จัดคอมโพสเองนะคะคือเราต้องไว้ใจช่างมากเป็นงานฝีมือจริงๆแล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้แล้วก็เซตโทนให้กับบ้านมากๆเลยค่ะอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดูคือตรงฝ้าเพดานเนี้ยค่ะเพราะว่าจะเห็นว่ามันเปลือยเนาะคือมีท่อเดินสายไฟเห็นคานมีคานเหล็กตรงนี้ด้วย
จริงๆอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเฮียบาสมาดูบ้านหลังนี้แล้วก็ถูกใจโครงแหละแต่ว่าอยากได้โครงเปล่าๆเลยไม่อยากได้อะไรเลยตอนแรกเขาติดฝ้าไปแล้วครึ่งหลังนะคะพี่ชายจูนเองก็ไปบอกว่ารื้อฝ้าให้หมดเลยครับเพราะว่าต้องการให้มันเห็นโครงเหล็กเปลือยๆแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าใครรู้จักพี่บาสจะรู้ว่าเฮียบาสเขาเป็นคนชอบ interior style แบบ loft มากๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้โครงเปลือยๆแบบนี้แหละเป็นการผสมผสานที่เป็น loft เข้ากับโซนอื่นของบ้านที่เป็นแบบ palm spring ได้ดีนะคะเดี๋ยวตลอดการเดินทัวร์ของบ้านจะเห็นว่ามีอีกหลายดีเทลเลยค่ะที่เป็นการผสมสไตล์หลักแบบที่เฮียบาสชอบคือแบบ loft เข้ากับแบบ palm spring ค่ะอีกหนึ่งจุดที่บาสอยากให้พูดถึงมากเพราะว่านางเหนื่อยกับสิ่งนี้มากนะคะนั่นคือพื้นนั่นเองพื้นเนี่ยดูเผินมันอาจจะเป็นพื้นซีเมนต์ทั่วไปใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราเคยเห็นกันซีเมนต์มันก็มาลงปุ๊บมันจะเป็นสีเทาแบบเข้มกว่านี้หน่อยนะคะสีดิบๆแบบซีเมนต์ซึ่งตอนที่บาสเขามาลองใช้จริงกับที่บ้านปรากฏว่าสีมันดูเข้มเกินไปไม่เข้ากับบ้านหลังนี้เขาก็เลยลองหยอดสีขาวลงไปเป็นซีเมนต์ผสมสีขาวนะคะพอมาใช้แล้วมันต้องเคลือบเนาะเป็นวิธีการทรีซีเมนต์แบบที่เราคุ้นชินกันแบบบ้านสไตล์ลอฟปรากฏว่าเคลือบปุ๊บมันก็เงาไปดูลอฟไปอีกซึ่งบาสเขาก็เลยมาจบที่แบบนี้หลังจากทดลองมาแล้วกว่า16แบบนะคะคือเห็นใจช่างมากจนมาจบที่แบบนี้ก็คือเป็นซีเมนต์ผสมสีขาวแล้วก็เคลือบแบบเคลือบสูตรน้ำมันก็จะได้เอฟเฟกต์แบบด้านๆแมทไม่ได้เงามากนะคะมีความแบบว่าเดินแล้วดิบๆอยู่แล้วก็ยังสีแบบสว่างเข้ากับโทนของบ้านด้วยค่ะซึ่งจูนว่าดูไปแล้วก็ Amazing อยู่ว่ากว่าจะสรุปที่แบบนี้มันตั้ง16แบบเลยเนาะตอนนี้เราอยู่กันในโซนห้องครัวแล้วนะคะซึ่งเป็นครัวแบบที่จูนชอบมากเพราะว่ามีไอแลนด์ใหญ่ๆตรงกลางแล้วก็เป็นแบบ Open Plan คือกว้างๆมองเห็นโซน Living ข้างหน้าจะทำอาหารไปด้วยดูทีวีไปด้วยก็ได้หรือว่าจะมองไปด้านซ้ายก็คือเป็นแบบแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่นะคะบอกเลยว่าครัวแบบนี้คือสเปซดีมากนะคะ Circulation ของหลานของพ่อแม่พอทำอาหารแม่เดินทำความสะอาดลูกหลานวิ่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเหมือนอยู่ในห้องเดียวกันตะโกนคุยกันได้เลยค่ะแล้วก็นี่มาถึงโซนที่เป็น dining ของเราอันนี้เป็นโต๊ะทานอาหารที่อลังการมากเลยคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไม้ทั้งชิ้นนะคะเป็นแผ่นไม้สักทองแบบดิบเลยซึ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่เฮียบาเขาอยากให้ได้มันโชว์ความเป็น material แท้ๆของมันนะคะไม่ต้องไปเจียให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรคือมายังไงใช้แบบนั้นเลยแล้วก็มีความเป็น loft อย่างที่บอกว่าลิงก์กันอยู่ผสมผสานกันอยู่ความเป็น palm spring นะคะขาโต๊ะก็เป็นไม้แท้เช่นเดียวกันทั้งสองอันเป็นแบบทั้งท่อนเลยแล้วก็พอมาตั้งตรงนี้คือนอกจากจะขนาดใหญ่แล้วก็สามารถเซิร์ฟคนที่ใช้ในบ้านจำนวนหลายๆคนได้แล้วจูนว่าก็ดูเป็นชิ้นฮีโร่ที่มาตั้งตรงนี้แล้วทำให้บริเวณห้องนี้ดูแกรนด์แล้วก็สวยขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งที่จูนอยากพูดถึงคือตัว backsplash ข้างหลังค่ะนี่จะเห็นว่าลายมันเป็นแบบกระเบื้องสีดำใช่ป่ะแต่ว่ามันเป็นลายเหมือนวงกลมมีความเป็น geometric นะคะซึ่งอยากให้ดูตรงนี้เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปลิงก์กับดีเทลอะไรสักอย่างนอกบ้านเดี๋ยวจูนพาไปดูซึ่งเป็นความตั้งใจของเฮียบาสด้วยนะอยากให้ลายมันแบบลิงก์กันแบบเป็นเรื่องเดียวกันค่ะทาดาห้องนอนแรกของเราค่ะอันนี้เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่จูนเองนะคะซึ่งมาในธีม tropical modern ค่ะก็จะเห็นว่าต้นไม้เยอะมากมีความแบบเขียวขจีดูแบบคามดูแบบว่ามาพักผ่อนมากๆเลยนะคะอยากให้เห็นดีเทลตรงนี้นิดนึงว่ามันเป็นกระจกบานใหญ่ซึ่งจริงแล้วตอนแรกเนี่ยโครงการเดิมๆมาแล้วมันจะเป็นทึบๆนะคะช่องก็จะเปิดแบบไม่ได้เยอะมากแล้วกลายเป็นว่าห้องนี้มืดสุดในจำนวนห้องนอนทั้งหมดแต่ว่าด้วยความที่อยากให้มันดูแบบเฮ้ยสว่างหน่อยเป็นห้องนอนป้าแม่มันต้องสำคัญด้วยอะไรเงี้ยที่บ้านเขาก็เลยติดตรงนี้ใหม่นะคะติดหน้าต่างอันนี้ใหม่พอมันเป็นหน้าต่างใหญ่มันก็ต้องมีความ privacy นึกออกป่ะเพราะว่าเป็นห้องนอนด้วยเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปลูกต้นไม้ใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากเลยนะคือมองออกไปมันก็ไม่ได้เห็นเพื่อนบ้านขนาดนั้นแล้วมันก็ยังได้ความรู้สึกแบบมันเขียวขจีมองไปเป็นวิวต้นไม้แสงที่เข้ามาก็มีความแบบต้นไม้สร้างบรรยากาศได้ดีมากเลยค่ะแล้วที่สำคัญคือป้าแม่มาถึงแล้วก็ถูกใจมากเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะคะจะเห็นว่าห้องนี้ห้องน้ำจะใหญ่หน่อยแล้วก็มีเนี่ยที่จับอะไรอย่างนี้เผื่อไว้ให้เพราะว่าดีไซน์มาให้ป้าแม่แบบผู้สูงอายุใช้จริงๆค่ะห้องต่อไปนะคะเป็นห้องที่บาเขาอ้างว่าทำไว้ให้น้องสาวอย่างจูนและจ๊ะจ๋าแต่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยทำไมดูเด็กขนาดนี้อันนี้ก็เลยจะแต่งมาเป็นธีมแบบว่าซอฟต์ลงนิดนึงนะคะคือยังมีความเป็นแบบ
บีชอยู่นะในความรู้สึกจูนยังดูมีความเป็นแคลิฟอร์เนียอยู่แต่ว่าสาวขึ้นมานิดนึงซอฟสีขาวเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดเด่นของห้องนี้จูนว่าคือเฮดบอร์ดตรงนี้เลยค่ะที่เหมือนเป็นแพนเนลไม้ใช่ปะมันอาจจะคุ้นๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราเพิ่งเห็นมาจากประตูเมื่อกี้ค่ะมันคือแบบเดียวกันเลยเป็นแพนเนลไม้แบบเดียวกันแต่วันนี้แค่มาทาสีขาวแล้วก็ repurpose มันใหม่มาใช้เป็นเฮดบอร์ดหัวเตียงแบบนี้นะคะชอบไอเดียมากแล้วก็ออกมาน่ารักมากเลยค่ะห้องนี้น่ารักอ่ะมีทีวีแบบซัมซุงทีวีแอดเข้าไหมคะไปห้องถัดไปกันค่ะ ก่อนจะไปดูออฟฟิศเราพามาดูอีกห้องนอนหนึ่งเป็นห้องนอนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือห้องนี้ที่ไม่ได้รับการบรีฟอะไรมาเลยว่า มีอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนเป็นห้องเทียบาสแหละเพราะฉะนั้นสไตล์การแต่งตัวว่ามันสกรีมความเป็นเทียบาสมากเลยอะก็มีเตียงที่มีเสาตรงนี้นะคะมองออกไปก็จะเป็นวิวแบบสระว่ายน้ำพอดีนี่แล้วก็มีประตูที่สามารถเปิดลงสระได้เลยนะคะอันนี้อย่างที่บอกว่าอองสวีทเหมือนกันก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยทุกห้องแอบเข้าไปดูก็ได้นะมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันที่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่ถูกคอนเวิร์ตมาเป็นออฟฟิศนะคะไปดูกันเลยค่ะทาดาอันนี้เป็นออฟฟิศที่ทำงานของคุณบาสพ่วงกับ100 ล้านแซวจะเห็นว่าอันนี้เป็นดีเทลผนังหินเหมือนที่เราเห็นในห้อง living room เมื่อตะกี้นะคะก็มาอยู่ที่นี้ด้วยแต่จุนอยากพูดถึงตรงนี้เป็นดีเทลที่จุนชอบที่สุดแทบจะเป็นอย่างแรกที่จุนบอกเทบาสว่าเฮ้ยจุนชอบมากซื้อจากไหนมันคือไอ้เจ้าตัวเตาผิงปลอมอันนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งจริงๆมันมีชื่อเรียกนะคะมันเรียกบริเวณชิ้นเนี้ยของ fireplace ว่า mantle คือถ้าใครอยากจะหาที่แต่งบ้านอะไรแนวเนี้ยลองเสิร์ชได้มันจะเป็นแบบ fireplace mantle มันจะทำหน้าที่เหมือนคุมเป็นกรอบให้กับเตาผิงอีกทีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยค่ะวางของตกแต่งได้วางพระพิฆเนศได้แล้วก็ติดแบบตกแต่งห้องทำให้ได้มูดเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศขึ้นมานิดนึงแล้วก็ห้องทำงานนี้แบบวิวดีมากนะคะเห็นหันหน้าเข้าสระว่ายน้ำเหมือนกันคือทุกห้องนอนนะมันจะหันเข้ามาเหมือนตรงกลางที่เป็นคอร์ดเห็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ห้องนี้อยากให้ดูโปสเตอร์อันนี้นิดนึงค่ะโปสเตอร์ขนาดใหญ่คือด้วยความที่เจ้าของบ้านเป็นผู้กำกับใช่ปะแน่นอนว่าตลอดทั้งบ้านจริงๆดีเทลเดี๋ยวจะให้ดูหลายๆที่หลายๆจุดนะคะติดโปสเตอร์หนังเยอะมากแล้วก็ทุกๆเรื่องถูกคัดมาแล้วนะคะว่าโปสเตอร์หนังเรื่องนั้นมันต้องมีอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบทะเลชายหาดหน้าร้อนหรืออะไรอย่างนี้นิดนึงเพื่อลิงก์ที่มันเข้ากับบ้านหลังนี้ค่ะโดยที่โปสเตอร์นี้เป็นใบแรกที่บาสตัดสินใจว่าจะต้องมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็จะต้องมาอยู่ในห้องทำงานห้องนี้ด้วยเพราะมันเป็นเรื่อง Barton Fink นะคะของ Coen Brothers ถ้าใครเคยดูมันเกี่ยวกับมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเหมือนคนเขียนบทหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดไม่ออกเขียนบทไม่ออกพี่บาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมาอยู่ในห้องนี้แล้วแหละเป็นการแบบเล่นมุกนิดนึงนี่เก็บพาร์ทที่ตุนชอบที่สุดไปพาร์ทสุดท้ายเลยก็คือโซนนี้แหละค่ะโซนสระว่ายน้ำนะคะซึ่งสระว่ายน้ำนี้ขนาด4 คูณ 8 เมตรค่ะส่วนที่ลึกที่สุดประมาณ 1.6 เมตรแต่ว่าไม่ต้องกลัวคือด้วยความที่บ้านเนี้ยมันเป็น vacation house ใช่ปะที่จูนต้องใช้กับครอบครัวจะเห็นว่ามันเป็นสโลปนะคะคือไม่ได้ลึกทั้งหมดแล้วก็มีสเต็ปตรงนี้ด้วยที่เป็นเหมือนบันไดแล้วก็สามารถนั่งในสระได้นะคะแอบบอกว่าตอนแรกบ้านหลังนี้ถูกสร้างมามันมีสระว่ายน้ำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าพอมาใช้งานจริงแล้วก็พี่บาสกลัวว่าคุณแม่จะใช้งานไม่สะดวกที่บ้านก็เป็นห่วงแบบเดี๋ยวมีแบบป้าแม่มีหลานเด็กๆนะคะก็เลยดีไซน์ให้มีเป็นเหมือนสเต็ปบันไดนั่งลงไปแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็สวยงามด้วยค่ะแต่ส่วนที่จูนอยากให้ดูมากๆในโซน outdoor นี้แล้วจูนว่าเป็นดีเทลที่จูนชอบมากเลยคือพื้นค่ะเพราะว่าพื้นนี้มันอาจจะดูเป็นแบบเฮ้ยเป็นไทยสีขาวปกติหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะคะจริงๆอันนี้เป็นพื้นหินอ่อนหมดเลยเราอาจจะคุ้นชินกับการที่เราเห็นหินอ่อนเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ป่ะแล้วเราก็เห็นว่าเขาจะปูแล้วเป็นลายหินอ่อนชัดๆแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนหินอ่อนที่ถูกเจียให้เป็นขนาดแผ่นชิ้นเล็กลงอะค่ะจนคล้ายๆขนาดเหมือนเป็นกระเบื้องอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็
การติดตั้งการปูพื้นอันนี้คือยากมากด้วยความที่เป็นหินธรรมชาตินะคะช่างเขาต้องเจียเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ติดแบบดีเทลมากๆเพื่อให้ทั้งหมดมันเป็นแถวเป็นกริดเรียบร้อยแบบนี้ค่ะแล้วก็เฮียบาสแบบว่ากว่าจะจบได้ที่ material ชิ้นนี้คือตัดสินใจเลือกนานมากแต่ว่าอย่างที่เห็นออกมาแล้วแบบสวยมากแล้วก็เข้ากับบ้านมากเลยค่ะอีกหนึ่งดีเทลนะคะตรงโซน outdoor ที่จูนอยากให้ดูมากๆเลยก็คือผนังฝั่งนี้เนี่ยแหละค่ะจะเห็นว่ามันเป็นดีเทลที่อยู่รอบๆเลยนะหน้าบ้านก็มีคือเจ้าตัวบล็อกช่องลมตรงนี้ค่ะภาษาอังกฤษมันเรียกว่า breeze block นะคะเหมือน breeze แบบลมอย่างนั้นนะแล้วก็เป็นบล็อกช่องไปจะเห็นว่าดีเทลแบบนี้มันมีความเป็นบ้านแบบ mid century แบบ Palm Spring มากคือถ้าเสิร์ชบ้าน Palm Spring จะเห็นเลยว่าหลายๆหลังนะคะจะมีดีเทลผนังอิฐแบบนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งเอาจริงๆนะจุนว่าการที่เอาดีเทลเนี้ยมาใช้ในบ้านแบบไทยก็เวิร์กมากๆเลยเพราะว่าเป็นแมทเทียลที่หาไม่ยากนะคะมีการใช้กันอยู่แล้วในไทยแล้วก็ข้อดีก็คือยังรับแสงได้อยู่ยังรับลมได้อยู่แล้วก็ดูสวยงามเข้ากับคอนเซปต์ของบ้านด้วยค่ะวันนี้จุนก็พาเดินทัวร์ครบทั้งบ้านแล้วนะคะขอบคุณครอบครัวด้วยที่อุตส่าห์อนุญาตให้มาถ่ายบ้านแบบชัดเจนขนาดนี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะก็รบกวนกดไลค์กดคอมเมนต์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะส่วนวันนี้จูนไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย